ดีครับผมพันโทธนมุขตะคุอดีตข้าราชการบำนาญตรงนี้อายุ72 ปีแล้วครับต่อมลูกหมากโตซึ่งมีอาการกับเยี่ยวกระปิดกระปอยเยี่ยวไม่ฉี่ไม่สูบปวดเบ่งบ่อยนี่ก็คือมีฉี่3 ครั้ง 4 ครั้งเป็นมาบ่อยๆนั่นแหละครับตั้งแต่อายุ30-40มาก็เริ่มเป็นทุกคนนะครับทุกคนนะผมว่าทุกคนเลยผมกล้าพูดแต่จะเป็นมากเป็นน้อยกันอีกบางทีผมเยี่ยวออกมาเป็นเลือดเลยนะออกเลือดไหลติดกางเกงในครับสีแดงสดๆเลยนะแล้วแต่พอมารู้จักตัวเนี้ยโตมาซิงนะครับตัวนี้เป็นสารสกัดจากมะเขือเทศที่มองเห็นนี่นะท่านจะไปซื้อมากินตลาดก็คงไม่ได้ผลนะฮะกินแล้วดีขึ้นเลยครับใครกินนะฮะจะติดใจและชอบเพราะอะไรไอ้กล่อง2 กล่องก็รู้เรื่องอะไรฮะว่าดีแต่ถ้าเรากินประจำมันจะสุดยอดเลยฮะมันถึงค่าคุณภาพจริงๆครับแต่ก่อนเราไม่รู้พอรู้จักตัวนี้สบายใจเลยได้บางคนจะต้องผ่าตัดนะครับไม่ต้องผ่ากินอันนี้กินตัวมาจริงเราติด